ก่อนที่หลวงพ่อจะเจอหลวงปู่ดูลหลวงพ่อก็นั่งสมาธิหายใจเข้าพุทหายใจออกโทกำหนดลมหายใจไปเรื่อยๆก็ได้แต่ความสงบไปต่อไม่เป็นไปบวชอยู่กับหลวงพ่อปัญญาไปได้คำว่าปฏิจจสมุปบาทมาไปถามใครใครก็ไม่มีใครตอบจะถามหลวงพ่อท่านก็ไม่อยู่คนนิมนต์ท่านทุกวันเลยก็ตั้งใจนะว่าจะต้องเรียนให้รู้จักปฏิจจสมุปบาทให้ได้ศึกมาก็ไปหาตำราเกี่ยวกับปฏิจจสมุปบาทก็ได้คำอธิบายอวิชชาความไม่รู้อริยสัจแยกละเอียดก็ไม่รู้8อย่างไม่รู้ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคไม่รู้เหตุไม่รู้ผลไม่รู้ความสัมพันธ์ของเหตุของผลไม่รู้ปฏิจจสมุปบาทอวิชชาเป็นปัจจัยของสังขารสังขารก็มีปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารอเนญชาภิสังขารสังขารเป็นปัจจัยของวิญญาณเป็นปฏิสนธิวิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยของนามรูปรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนามรูปเป็นปัจจัยให้ของอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจอายตนะเป็นปัจจัยของผัสสะผัสสะก็มี6อันกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดเวทนาเวทนามี3อันสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์เวทนาทำให้เกิดตัณหาตัณหามี3กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาไล่ไปเรื่อยๆนะถึงอุปาทานถึงภพถึงชาติถึงทุกข์แต่ละอันก็แยกย่อยอุปาทานก็มี4อะไรอย่างเงี้ยอ่านจนจบนะอ่านแล้วอ่านอีกไม่เห็นความสัมพันธ์ความเชื่อมโยงระหว่างองค์ธรรมแต่ละตัวรู้สึกแล้วเราจะภาวนายังไงเนาะดูลงมาเท่าไหร่นะคลำหาทางไม่เจอรู้แต่ตำราว่าอันนี้เป็นปัจจัยของอันนี้แต่ละอย่างเป็นยังไงมีจำนวนเท่าไหร่อะไรก็คลำทางปฏิบัติจริงๆไม่ได้ผ่านมาหลายปีนะยังเจอหลวงปู่ดูลไปหาท่านไม่ได้ไปบอกท่านว่าจะเรียนให้เข้าใจอริยสัจปฏิจจสมุปบาทเลยไม่ได้คิดถึงเลยถามท่านแค่ว่าผมอยากปฏิบัติท่านก็พิจารณาท่านก็สอนให้ไปดูจิตเอาตรงไปดูจิตมันเหมือนเราได้กุญแจของการปฏิบัติอ่านพระไตรปิฎกก็เยอะแยะอ่านตำรับตำราก็เยอะแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงไม่รู้จะเริ่มที่ไหนให้ได้คำว่าจิตจากหลวงปู่ดูลเริ่มที่จิตนั่นเองเริ่มที่จิตรู้อยู่ที่จิตเข้าใจความเป็นจริงละลงที่จิตดูจิตไปแล้วสิ่งที่เข้าใจขึ้นมาคืออริยสัจนึกถึงที่หลวงปู่สอนนะจิตส่งออกนอกเป็นสมุทัยผลที่จิตส่งออกนอกเป็นทุกข์
จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรคผลที่จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธท่านสอนอย่างนี้จิตที่ส่งออกนอกเป็นยังไงค่อยๆภาวนานะแล้วเห็นเองอะเราจะเห็นในจิตเราเดี๋ยวก็ออกไปรับอารมณ์ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายก็ไปรับอารมณ์ทางใจเมื่อจิตมันไปรับอารมณ์แล้วเนี่ยสติสมาธิปัญญาไม่ทันก็เกิดความอยากเกิดความยึดถือเกิดความปรุงแต่งก็เกิดการหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาเอาไปใช้งานแล้วความเป็นตัวตนมันก็เกิดขึ้นความทุกข์มันก็เกิดขึ้นค่อยๆสังเกตค่อยๆเรียนค่อยๆรู้ไปเป็นลำดับเฝ้ารู้เฝ้าดูนะเราจะเห็นว่าจิตเราออกไปรับอารมณ์ทั้งวันเดี๋ยวก็ดูรูปเดี๋ยวก็ฟังเสียงเดี๋ยวก็ดมกลิ่นเดี๋ยวก็ลิ้มรสเดี๋ยวรู้สัมผัสทางกายเดี๋ยวคิดนึกทางใจเดี๋ยวไปทำกรรมฐานไปเพ่งทางใจเนี่ยจิตมันออกรับอารมณ์ทั้งวันจะไม่ให้มันรับอารมณ์ได้ไหมไม่ได้หลวงปู่ดูลท่านก็บอกนะจิตมีธรรมชาติส่งออกนอกมันต้องออกไปรู้อารมณ์แต่ส่งออกนอกแล้วเราไม่มีสติจิตมันก็ปรุงแต่งไปตามอนุสัยกิเลสทั้งหลายของเราก็สร้างภพสร้างชาติสร้างทุกข์ขึ้นมานี่เราเห็นนะว่าจิตทีแรกก็คิดว่าจิตมันส่งจิตมีดวงเดียวอยู่ตรงกลางนะก็เดี๋ยวก็วิ่งไปทางตาเดี๋ยวก็วิ่งไปทางหูวิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับวิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับทางโน้นทางนี้หัดใหม่ๆไปเห็นอย่างนั้นนะดูไปเรื่อยๆไม่ใช่อ่ะตรงที่จิตมันวิ่งไปวิ่งมานะก็สงสัยเราควรเอาจิตไปไว้ที่ไหนดีไปกลับหลวงปู่ถามหลวงปู่ครับจิตมันอยู่ที่ไหนฮะตอนนั้นคิดว่าจิตมันอยู่กลางอกเห็นมันทำงานขึ้นมากลางอกนะมันหมุนขึ้นมามันกุศลอกุศลอะไรมันก็ผุดจากกลางอกนี่เองเลยคิดว่าจิตอยู่กลางหน้าอกเนี่ยวัดตามก็หมุนอยู่ตรงนี้หลวงปู่บอกว่าจิตไม่มีที่ตั้งคราวนี้ยิ่งหนักกว่าเก่าอีกจิตไม่มีที่ตั้งนะเราจะเอาจิตไปตั้งที่ไหนท่านบอกไม่มีที่ตั้งก็เลยตามรู้ตามดูเรื่อยๆนะตอนหลังก็เห็นนะที่จริงแล้วจิตมันเกิดที่ไหนมันก็ดับที่นั่นจิตเกิดที่ตาก็ดับลงที่ตาจิตเกิดที่หูก็ดับลงที่หูจิตเกิดที่จมูกที่ลิ้นที่กายเกิดตรงไหนก็ดับตรงนั้นจิตเกิดทางใจก็ดับลงที่ใจนั่นจริงๆแล้วจิตนั้นเกิดดับอยู่ตลอดเวลาดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปทั้งวันทั้งคืนระหว่างจิตดวงหนึ่งกับจิตอีกดวงหนึ่งมีช่องว่างเล็กๆมาขั้นอยู่มันทำให้เห็นว่าจิตไม่ได้มีดวงเดียวนะแต่มันเกิดดับอย่างรวดเร็วตรงที่เราเห็นว่ามันมีช่องว่างมาขั้นมันทำให้เห็นว่าจิตดวงหนึ่งกับจิตอีกดวงหนึ่งมันคนละดวงกันมีช่องว่างมาขั้นอยู่เฝ้ารู้เฝ้าดูนะมันก็เข้าใจจิตมากขึ้นเราก็เห็นนะจิตไปเกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดที่ไหนดับที่นั้น แต่เกิดแล้วบางทีสติไม่เกิดนะสติไม่เกิดจิตหลงไปรู้รูปมันก็หลงรูปแล้วก็ต่อด้วยหลงคิดเรื่องรูปจิตไปเกิดทางหูไปได้ยินเสียงก็หลงไปตามเสียง
แล้วก็หลงไปในความคิดเกี่ยวกับเสียงอันนั้นเนี่ยมันมีความหลงซ้อนไปเรื่อยๆเฝ้ารู้เฝ้าดูไปนานๆนะก็ค่อยเข้าใจให้มากจิตออกรับอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่เป็นไรเป็นธรรมชาติที่จิตจะต้องเป็นอย่างนั้นจุดสำคัญคือความมีสติต่างหากถ้าเราไม่มีสตินะจิตส่งออกไปแล้วเราไม่มีสตินะมันจะปรุงความอยากปรุงความยึดขึ้นมาแต่ถ้ามันส่งออกไปแล้วมันกระทบอารมณ์แล้วเรามีสติรู้เท่าทันตัวเองอยู่มีสมาธิมีจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่จิตไม่ไปหลงปรุงแต่งนะเห็นความคิดนึกปรุงแต่งเกิดขึ้นแต่จิตไม่ไปหลงอยู่ในโลกของความปรุงแต่งจิตถอดถอนตัวเองออกจากโลกของความปรุงแต่งเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นแค่ผู้เห็นนะไม่เห็นรูปเกิดแล้วรูปก็ดับจิตที่ไปรู้รูปเกิดแล้วก็ดับเวลามีผัสสะการกระทบทางหูได้ยินเสียงแล้วก็เห็นเสียงเกิดแล้วก็ดับจิตที่ไปรู้เสียงเกิดแล้วก็ดับมันไม่ว่าอายตนะภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจอายตนะภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์หรือจิตที่เกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจความรับรู้ทั้งหกทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เกิดแล้วก็ดับภาวนาไปเรื่อยๆแล้วก็เห็นนะรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เกิดแล้วก็ดับตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดแล้วก็ดับวิญญาณคือจิตที่เกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดแล้วก็ดับผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดแล้วก็ดับเวทนาที่เนื่องมาจากการกระทบนะเวทนาทั้งหลายทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เกิดแล้วก็ดับอีกเนี่ยดูลงไปนะองค์ธรรมทั้งหลายค่อยแจ่มชัดขึ้นเป็นลำดับทีแรกมันไม่ได้แตกละเอียดอย่างที่หลวงพ่อเล่านี้หรอกนะเราก็เห็นแค่ว่าจิตมันเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวมันก็หลงเดี๋ยวมันก็โกรธเดี๋ยวมันก็ไม่โกรธนะเฝ้ารู้เฝ้าดูง่ายๆอย่างนี้แหละแล้วความรู้ถูกความเข้าใจถูกก็เกิดขึ้นเองผัสสะเกิดแล้วก็ดับนะตาหูจมูกลิ้นกายใจมันเกิดดับยังไงเราเห็นนะตาก็มีอยู่ตั้งแต่เกิดจนตายอะไรเงี้ยแล้วตาไม่เห็นมันจะดับจริงๆแล้วมันไม่ได้ทำงานตลอดเวลาตาเห็นรูปนะมันเห็นชั่วขณะเท่านั้นเองแล้วมันก็ดับประสาทตานั้นที่ว่าดับคือมันไม่ทำงานประสาทหูกระทบเสียงแป๊บเดียวก็ดับมันไม่ทำงานจิตมันหยิบฉวยเอาตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาเป็นช็อตสั้นๆนะช็อตสั้นๆที่มันหยิบขึ้นมาตรงมันหยิบตาขึ้นมานะตัวนั้นเรียกว่าชาติความเกิดหยิบหูขึ้นมาก็เป็นความเกิดการที่จิตมันไปหยิบฉวยอายตนะขึ้นมานะคือความเกิดคือตัวคำว่าชาติก่อนที่มันจะเกิดชาตินะมันเกิดภพคือความปรุงแต่งของจิตขึ้นก่อนจะเกิดภพเนี่ยมันมีอุปาทานนะความยึดถือเกิดขึ้นก่อนจะมีอุปาทานนะมันมีความอยากเกิดขึ้นก่อนที่จะมีความอยากเกิดขึ้นมันมีความรู้สึกสุขทุกข์เกิดขึ้นก่อนจะมีความรู้สึกสุขทุกข์เกิดขึ้นมันมีผัสสะการกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูนะก็ดูมาง่ายๆเริ่มต้นก็แค่เห็นนะจิตเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็หลงเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็หลงแล้วกันเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็ไม่โกรธเดี๋ยวก็โลภเดี๋ยวก็ไม่โลภเดี๋ยวก็หลงเดี๋ยวก็ไม่หลงเริ่มต้นหัดแค่นี้เองแล้วความรู้ความเข้าใจมันค่อยแจ่มชัดขึ้นเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งมันจะเห็นนะ
สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นแล้วดับไปทั้งสิ้นตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดแล้วก็ดับตรงที่มันดับคือเราปิดการใช้งานไม่ได้ใช้งานมีตาลืมตาอยู่นี่แหละแต่ไม่มีจิตเกิดขึ้นที่ตาก็ไม่เห็นรูปผัสสะไม่มีสิ่งที่เรียกว่าผัสสะนั้นก็คือมีตานะมีรูปมีวิญญาณทางตามีความใส่ใจที่จะสนใจว่าจะเกิดการเห็นรูปขึ้นมาเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูนะก็จะเห็นสุดท้ายจิตมันก็สรุปได้นะสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดดับเป็นธรรมดารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปความรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับเฝ้ารู้เฝ้าดูลงไปตรงที่เราเห็นตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ความรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างละ6นะ6 3 18ตัวนี้มีชื่อเรียกนะว่าธาตุ18เนี่ยเราภาวนาไปได้ๆนะเราก็เห็นถ้าเราเห็นน้อยหน่อยก็เห็นอายตนะ6เห็นขันธ์5เห็นละเอียดขึ้นไปมันก็เป็นธาตุ18นะต่อไปเห็นไปเรื่อยๆนะสุดท้ายมันก็เห็นปฏิจจสมุปบาทจนได้นะเพราะกระบวนการที่มันทำงานนั่นแหละเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ไม่มีเกิดดับสืบเนื่องกันไปเรื่อยๆเฝ้ารู้เฝ้าดูนะเวลาเราดูจิตดูใจไม่ใช่อยู่ๆก็นึกอยากดูก็ดูจิตไม่มีรูปร่างจิตไม่มีตัวตนจิตเป็นอรูปเราจะเห็นจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปได้นะเราไปเห็นตัวมันตรงๆไม่ได้เพราะมันไม่มีตัวตนให้ดูไม่มีรูปลักษณ์อะไรเลยมันเป็นแค่ความรู้สึกความรับรู้อารมณ์เท่านั้นเองนี่เราจะเห็นว่าจิตดวงนี้กับจิตดวงนี้เป็นคนละดวงกันได้เราก็จะต้องอาศัยสิ่งที่มาประกอบกับจิตเช่นจิตดวงนี้มีความสุขจิตที่มีความสุขนะมันมีกิริยาอาการนะไม่เหมือนจิตที่มีความทุกข์จิตที่มีความสุขความทุกข์ก็ไม่เหมือนจิตที่เฉยๆก็ค่อยๆเห็นนะแล้วมันจะรู้ว่าจิตแต่ละดวงมันเกิดแล้วดับไปจิตสุขเกิดแล้วดับจิตทุกข์เกิดแล้วดับจิตดีจิตชั่วก็เหมือนกันจิตเป็นกุศลเกิดแล้วก็ดับจิตโลภโกรธหลงจิตโลภเกิดแล้วก็ดับจิตโกรธเกิดแล้วก็ดับจิตหลงเกิดแล้วดับอาศัยสิ่งที่เกิดร่วมกับจิตนะที่มันเปลี่ยนไปอย่างความสุขเกิดขึ้นแล้วมันเปลี่ยนไปกลายเป็นเฉยๆหรือกลายเป็นทุกข์อะไรนะมันทำให้เห็นว่าจิตที่เกิดร่วมกับไอ้องค์ธรรมที่มาร่วมกันเรียกว่าเจตสิกจิตกับเจตสิกเกิดด้วยกันดับด้วยกันเกิดพร้อมกันดับพร้อมกันอย่างนั้นมันก็เลยเห็นว่าโอ้จิตมันเกิดดับนะเพราะมันแสดงออกมาทางเจตสิกที่เกิดร่วมจิตที่สุขเกิดแล้วดับเพราะอะไรเพราะความสุขมันเกิดแล้วมันดับจิตที่มีความสุขมันก็เลยเกิดแล้วก็ดับไปพร้อมๆกันจิตทุกข์เกิดแล้วก็ดับนะเพราะว่าความทุกข์มันเกิดแล้วดับเหมือนกันเกิดพร้อมกันแล้วก็ดับพร้อมกันนะเฝ้ารู้ลงไปเรื่อยนะในส่วนก็เห็นว่าจิตทุกชนิดนะเกิดแล้วดับพอเราเห็นว่าจิตทุกชนิดนะเกิดแล้วดับจิตสุขจิตทุกข์จิตเฉยๆเกิดแล้วก็ดับเหมือนกันจิตที่เป็นกุศลหรือจิตที่เป็นอกุศลทุกชนิดเกิดแล้วก็ดับเหมือนกันจิตที่ดูรูปจิตที่ไปฟังเสียงดมกลิ่นลิ้มรสรู้สัมผัสทางกายรู้การกระทบธรรมารมณ์ทางใจเกิดแล้วก็ดับเหมือนกันสุดท้ายเราก็จะเห็นนะจิตทั้งหมดนั้นเกิดแล้วดับตัวนี้เรียกว่าเราเห็นอนิจจังแล้วมันเกิดแล้วมันดับเกิดแล้วดับซ้ำๆไปนะถึงจุดหนึ่งนะจิตมันปิ๊งขึ้นมานะตรงที่มันปิ๊งขึ้นมาคือมันเข้าใจขึ้นมาจิตนี้ไม่ใช่ตัวเราตัวเราไม่มี
มันมีแต่ของที่เกิดแล้วดับไอ้สิ่งที่นึกว่าเป็นตัวเรามีแน่นอนมีถาวรมันไม่ได้มีจริงหรอกมันมีแต่ว่าสิ่งบางสิ่งเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นทั้งหมดดับไปจะเห็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นที่อ่านพระไตรปิฎกมาที่อ่านตำรับตำรามานะอ่านยังไงมันก็ไม่เข้าใจนะต้องลงภาวนาลงมือภาวนาเอาเป็นเอาตายเลยนะสู้ตายจริงๆดูแล้วดูอีกทุกวันนะมันถึงจะเข้าใจได้ธรรมะเข้าใจไม่ได้ด้วยการท่องด้วยการอ่านด้วยการฟังอย่างเรื่องอริยสัจนะสมัยหลวงพ่อนะมันมีวิชาศีลธรรมนะยุคนี้ได้ข่าวว่าไม่มีแล้วหรือมีก็ไม่รู้นะไม่รู้ว่าเด็กเขาเรียนอะไรกันยุคหลวงพ่อมีวิชาศีลธรรมแล้วก็มีการสอนเรื่องอริยสัจสี่ด้วยนะทุกข์คืออะไรทุกข์คือความเกิดความแก่ความเจ็บความตายนี่คือตัวทุกข์สมุทัยคือตัวความอยากคือตัณหาเรียนกันเด็กๆก็เรียนอย่างเงี้ยนิโรธคือตายนั่นอย่าเขกบาลคนแต่งตำรายุคนั้นจริงนิโรธคือตายนิพพานคือตายมรรคมีองค์8อย่างอ่านแล้วก็ไม่รู้เรื่องเลยนะก็คิดว่ารู้อริยสัจแล้วเพราะจำไว้แล้วก็ไปสอบได้ด้วยนะสอบได้คะแนนดีเลยก็คิดว่าทุกข์เนี่ยคือเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์ตอนโตแล้วมาบวชอยู่วัดชมประทานนั้นก็เรียนละเอียดขึ้นสิ่งที่เรียกว่าทุกข์นั่นก็คืออุปาทานขันธ์ทั้ง5คือตัวทุกข์ขันธ์ที่เป็นที่ตั้งของความยึดมั่นได้คือตัวทุกข์นี่ก็เรียนละเอียดขึ้นหน่อยก็คิดว่าเรารู้จักอริยสัจแล้วนะมันขันธ์ที่เราไปยึดมั่นนะมันทุกข์งั้นขันธ์ที่เราไม่ยึดมั่นเนี่ยมันไม่ทุกข์ก็คิดอย่างนี้นะก็ภาวนาอยู่นานนะมันเข้าใจเป็นอีกแบบหนึ่งก็ขันธ์นั่นแหละตัวทุกข์เราจะยึดหรือเราจะไม่ยึดนะขันธ์ยังไงก็ทุกข์นั่นแหละถ้ายังมีขันธ์ที่ไม่ทุกข์นะก็ยังยึดขันธ์ที่ไม่ทุกข์อยู่อีกงั้นบางทีเรียนท่องไว้นะแล้วพอเราภาวนาพัฒนาขึ้นสิ่งที่นึกว่าเข้าใจมันไม่เข้าใจอย่างพอมาเรียนเรื่องจิตนะก็เข้าใจว่าโอ้จิตเนี่ยถ้ามันขาดสติมันไปยึดอารมณ์มันถึงจะทุกข์ถ้าจิตไม่หลงจิตมีสติมีความตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่เนี่ยเป็นจิตผู้รู้อยู่เนี่ยตัวนี้ไม่ทุกข์งั้นจิตมี2ตัวจิตที่ทุกข์คือจิตที่เข้าไปเสพอารมณ์จิตที่ไม่ทุกข์คือจิตที่รู้อารมณ์แล้วก็ไม่เข้าไปเสพเห็นอย่างนี้นะค่อยภาวนาไปวันหนึ่งก็พบอีกนะไม่ใช่หรอกจิตผู้รู้เองก็ยังทุกข์อยู่คือตัวทุกข์ที่ยิ่งกว่าทุกข์อื่นๆด้วยค่อยภาวนาค่อยเห็นนะในสุดก็รู้เลยจิตกระทั่งจิตที่ดีที่สุดวิเศษที่สุดนะจิตที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานประกอบด้วยสติประกอบด้วยสมาธิประกอบด้วยปัญญาก็ยังเอาเป็นที่พึ่งที่อาศัยไม่ได้เราไม่มีที่พึ่งที่อาศัยเลยในขันธ์5เนี่ยจะเอาอะไรมาเป็นที่พึ่งที่อาศัยนะหาไม่ได้ไม่มีค่อยๆฝึกนะแล้ววันหนึ่งก็จะเข้าใจหลวงพ่อบอกเหมือนกลางแผนที่ให้เราดูเท่านั้นเองนี่เราจะต้องเดินไปตามเส้นทางถ้าเราเรียนเข้ามาถึงจิตถึงใจได้นะก็ไปได้รวดเร็วหน่อยแต่ไม่ใช่ทุกคนจะเรียนเข้ามาที่จิตตรงๆได้คนจำนวนหนึ่งก็ต้องไปผ่านของที่หยาบกว่านั้นจิตมันละเอียดเกินดูไม่เห็นก็ไปดูกายซะก่อน
ในวัดเนี่ยพระจำนวนหลายองค์นะดูกายนะไม่ใช่ดูจิตบางองค์หลวงพ่อบอกอย่าดูจิตนะดูจิตแล้วกำลังไม่พอเนี่ยสติสมาธิอะไรมันไหลออกข้างนอกหมดเลยนะมันจิตผู้รู้มันดับไปมันเป็นจิตผู้ไปหลงอยู่ในความว่างความสว่างอะไรข้างนอกนะหรือเคลิ้มไปนะใช้ไม่ได้หรอกงั้นถ้าเราดูจิตดูใจไม่ออกดูกายไปไม่ได้เสียหายอะไรรู้สึกร่างกายไปการดูกายนะก็ได้สมาธิแล้วการดูกายให้เกิดปัญญาก็ทำได้อย่างถ้าเราเห็นกายนะมันเป็นแค่ก้อนธาตุนะมันเห็นกายมันเป็นวัตถุธาตุเนี่ยนั่นคือการเจริญปัญญานะแต่ถ้าเราไปเพ่งตัววัตถุอยู่เฉยๆเนี่ยเป็นสมาธิเป็นสมถะอย่างที่หลวงพ่อเคยเล่าให้ฟังนะที่หลวงพ่อไปวัดป่าสารวันไปกราบหลวงพ่อพุธแล้วเข้าหลังวัดไปนะเจอขี้หมาเต็มถนนเลยเกลื่อนไปหมดเลยนะใจมันก็รังเกียจใจขยะแขยงขึ้นมาเสร็จแล้วสติสมาธิเนี่ยมันรวมตัวขึ้นมานะมันมองออกไปในกองขี้หมาเละๆนั่นนะมันเห็นว่าสีมันก็อันหนึ่งกลิ่นมันก็อันหนึ่งธาตุดินมันก็อันหนึ่งธาตุน้ำมันก็อันหนึ่งธาตุไฟธาตุลมมันก็คนละอันคนละอันนะมันแยกออกไปมันไปถึงตัวธาตุมันไม่มีขี้หมานะไม่มีสะอาดไม่มีสกปรกงั้นปฏิกูลอสุภะอะไรเนี่ยไม่ใช่ของจริงนะมันไม่ใช่ของจริงมันเป็นบัญญัตินะตัวที่เป็นของจริงคือตัวธาตุเป็นธาตุดินมีโสโครกไหมนะธาตุน้ำมีโสโครกไหมไม่มีนะตัวธาตุจริงๆล้วนๆนะเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูนะก็แยกออกไปงั้นดูกายแล้วดูลงไปเลยร่างกายมันก็แค่วัตถุธาตุเท่านั้นเองดูหยาบก็เห็นในตัวนี้ทั้งตัวเนี่ยเหมือนหุ่นยนต์ตัวหนึ่งไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราหุ่นยนต์ตัวนี้กำลังนั่งกำลังยืนกำลังเดินกำลังนอนให้หุ่นยนต์ตัวนี้หายใจออกหายใจเข้าหุ่นยนต์ตัวนี้เคลื่อนไหวหุ่นยนต์ตัวนี้หยุดนิ่งอะไรเงี้ยหัดดูทีแรกก็ดูอย่างนี้ก็ได้ถ้าดูอย่างนี้นะเราจะเห็นตัววัตถุคือตัวร่างกายเนี่ยถ้าเราเห็นตัววัตถุอย่างนี้นะยังเป็นสมาธิอยู่นะเป็นสมถะดูเรื่อยๆนะใจจะค่อยๆสงบลงมานะแต่ถ้าดูทะลุลงไปนะเห็นจริงๆแล้วมันก็แค่ธาตุเท่านั้นเองธาตุดินน้ำไฟลมที่มาประกอบกันมารวมกันอยู่ชั่วคราวนะด้วยกำลังของวิบากกรรมนะด้วยชนกกรรมให้รวมตัวนี้ขึ้นมารูปร่างเป็นอย่างนี้นะดูเข้าใจนะมันก็วางเป็นลำดับไปบางคนภาวนานะแล้วก็ดูร่างกายเห็นมันเป็นปฏิกูลอสุภะก็บอกไม่ยึดถือร่างกายก็ไปเจอร่างกายที่ไม่มีปฏิกูลอสุภะจะทำยังไงร่างกายที่ไม่มีปฏิกูลไม่มีอสุภะมีนะพวกกายของเทพของพรหมไม่มีเน่าไม่มีเหม็นอะไรอย่างนี้ไม่เหมือนกายมนุษย์กายสัตว์กายผีเปรตสัตว์นรกอะไรพวกนี้เหม็นโสโครกงั้นบางทีพิจารณาปฏิกูลพิจารณาสุภาเนี่ยสิ่งที่ได้มาคือการข่มราคะลงไปชั่วครั้งชั่วคราวนี่พอทำจนชำนาญมากๆนะพิจารณาปฏิกูลสุภาจนใจมันแน่วแน่มันเชื่อเลยกายเนี่ยมันเป็นปฏิกูลสุภาจริงๆนะกามราคะไม่เกิดนะเลยคิดว่าตรงนี้ได้พระอนาคาเพราะว่าพิจารณาสุภกรรมฐานจริงๆไม่ใช่หรอกถ้าดูให้ละเอียดลงไปนะมันไปได้เพราะการเห็นธาตุเห็นขันธ์เห็นอะไรนั้นเห็นไตรลักษณ์ไม่ใช่เห็นอสุภะรูปบางอย่างไม่มีอสุภะนะรูปของพวกเทพเนี่ยไปดูไงมันก็สวยอ่ะมันก็ไม่น่าเกลียดอ่ะรูปมนุษย์ต่างหากน่าเกลียดโสโครกเหม็น
เหม็นมากนะรูปมนุษย์นะเวลาสมาธิเราดีๆนะคนเดินผ่านใกล้ๆเรายังรู้สึกเหม็นเลยพวกเทพเคยไปทูลพระพุทธเจ้านะว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยเหม็น100 โยชน์แล้วทำไมพวกเทพเนี่ยเห็นอสุภะขนาดนั้นแล้วทำไมไม่บรรลุพระอนาคาอะไรเงี้ยว่ามันกายคนอื่นนะมันไม่ใช่กายของตัวเองไม่มีอสุภะงั้นถ้าพิจารณาปฏิกูลอสุภะนะเหมือนได้พระอนาคาไม่มีกามอะไรเงี้ยแค่เหมือนเนาะจะละได้จริงๆก็ต้องเห็นไตรลักษณ์นี่เห็นไตรลักษณ์นั้นก็ค่อยๆวางแล้วก็หยิบวางแล้วก็หยิบอย่างเป็นอย่างนั้นอยู่นะในขั้นสุดท้ายอย่างวางจิตได้นะเห็นจิตเป็นไตรลักษณ์ก็วางจิตเดี๋ยวก็หยิบอีกแล้วนะจะวางได้ถาวรต้องเห็นอริยสัจมีเห็นหลายระดับนะตอนที่เราทำวิปัสสนาอยู่เนี่ยเราเห็นไตรลักษณ์ไปเห็นจิตมันเกิดดับเห็นรูปมันเกิดดับเห็นจิตไม่ใช่ตัวเราเห็นรูปไม่ใช่ตัวเรานะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่เนี่ยกำลังถูกบีบคั้นให้หมดไปสิ้นไปนี่เรียกเห็นทุกขตาเห็นทุกข์สิ่งทั้งหลายก็จะถูกบีบคั้นให้หมดไปสิ้นไปนี่เห็นอย่างนี้นะแจงค่อยวางนะแต่วางแล้วก็ยังหยิบได้อีกนะเป็นระดับไปตรงที่มันวางขาดจริงๆนั้นต้องเห็นอริยสัจนะรู้แจ้งขันธ์ห้านี้ไม่ใช่อื่นไกลขันธ์ห้านี้คือตัวทุกข์เห็นอย่างนี้นะอย่างตอนที่ภาวนาใหม่ๆรู้สึกจิตผู้รู้มันเป็นตัวสุขจิตผู้หลงมันเป็นตัวทุกข์จิตยังมีสองอันตัวสุขกับตัวทุกข์ภาวนาจนถึงจุดหนึ่งแจ้งเลยจิตนี่แหละคือตัวทุกข์มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยกายนี่แหละคือตัวทุกข์มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยไม่มีตัวสุขนั่นเรียกว่าเรารู้ทุกข์จริงๆแล้วรู้ทุกข์จริงมันจะวางจริงๆวางวัฏฏะลงไปวัฏสงสารก็ถล่มลงตรงนั้นตรงที่รู้แจ้งในกองทุกข์ของขันธ์ห้านั่นนะหรือของอายตนะ6หรือของธาตุ18ของอินทรีย์22มันก็จะเข้าใจปฏิจจสมุปบาทสิ่งที่เรานึกว่ามีนะมันแค่การประชุมกันขององค์ธรรมจำนวนมากอยู่ชั่วคราวก็แตกสลายออกไปทุกสิ่งทุกอย่างชั่วคราวไปหมดเลยค่อยๆเรียนไปนะวันหนึ่งจะเห็นอย่างที่หลวงพ่อบอกนั่นแหละวันนี้แค่เห็นว่าเดี๋ยวจิตรู้เดี๋ยวจิตหลงแค่นี้ยังดีเลยใช้ได้หรือเห็นว่าเดี๋ยวจิตก็สุขเดี๋ยวจิตก็ทุกข์เดี๋ยวจิตก็เฉยแค่นี้ก็ใช้ได้หรือเห็นว่าเดี๋ยวจิตก็โกรธเดี๋ยวจิตก็ไม่โกรธแค่นี้ก็ใช้ได้เดี๋ยวเห็นจิตก็โลภจิตก็ไม่โลภแค่นี้ก็ใช้ได้เวลาเรียนจุดเล็กๆนิดเดียวนะเวลาเข้าใจทั้งหมดนะจะเข้าใจปฏิจจสมุปบาทเข้าใจอริยสัจหลวงปู่ดูลท่านเรียนนะท่านสรุปออกมานะท่านเลยเรียกว่าอริยสัจแห่งจิตหลวงปู่มั่นสอนท่านดูจิตนะท่านก็ดูไปนะหลวงปู่มั่นสอนสัพเพสังขาราสัพพสัญญานิจจาสังขารทั้งหลายสัญญาทั้งหลายไม่เที่ยงสัพเพสังขาราสัพพสัญญาอนัตตาสังขารทั้งหลายสัญญาทั้งหลายเป็นอนัตตาเห็นไหมไม่มีทุกขังมีแต่อนิจจานะอนิจจังอนัตตาก็นามธรรมนะตัวที่เด่นอนิจจังอนัตตาเนี่ยท่านสอนหลวงปู่ดูลอย่างนี้นะหลวงปู่ดูลก็มาภาวนาสัพเพสังขาราสัพพสัญญาอนิจจาสังขารสัญญาอะไรพวกนี้นะมันทำงานร่วมกันนะมันไม่ทิ้งกันหรอกสัญญาหมายรู้ผิดสังขารนั้นก็ปรุงไปมีตัวมีตนขึ้นมา
แต่ว่าสัญญาจะดีแค่ไหนสังขารจะดีแค่ไหนก็ไม่เที่ยงจะปรุงวิเศษแค่ไหนก็ไม่เที่ยงจะวิเศษแค่ไหนก็ไม่ใช่ตัวเราเป็นสภาวะที่เกิดจากการประชุมกันขององค์ธรรมต่างๆแล้วก็แยกตัวออกจากกันสลายไปมีแต่เกิดแล้วก็ดับทั้งสิ้นท่านเลยเข้าใจจิตของท่านท่านเลยสอนเรื่องอริยสัจแห่งจิตขึ้นมาพวกเราก็ค่อยๆสังเกตจิตของตัวเองไปนะแต่ทุกวันที่ต้องตั้งใจให้ดีต้องรักษาศีลห้าถ้าไม่มีศีลห้าเนี่ยล้มเหลวแน่นอนอย่างทุกวันนี้เห็นไหมมันมีข่าวพระทำอะไรไม่ดีไม่งามเยอะแยะไปหมดเลยนะเพราะแกลืมถือศีลห้ากันนะลืมไปบวชอย่างนั้นแหละเป็นอาชีพอันหนึ่งนะก็ไปบวชไม่ได้คิดจะรักษาศีลไม่ได้คิดจะฝึกสมาธิไม่ได้คิดเจริญปัญญาอะไรอย่างนี้มันก็เป็นฆราวาสนะแต่ว่าห่มจีวรเข้าไปเท่านั้นเองฆราวาสทำชั่วอะไรได้พระอย่างนั้นมันก็ทำชั่วได้เหมือนฆราวาสเพราะจริงๆคือฆราวาสเพียงแต่เอาจีวรมาห่มเท่านั้นเองแล้วเราภาวนานะวันหนึ่งทั้งที่เราไม่ได้ห่มจีวรนะแต่ใจเราเป็นพระได้นะอย่างพระโสดาบันเนี่ยไม่ได้แปลว่าต้องบวชฆราวาสก็เป็นได้ให้มันมีศีลมีธรรมไว้ศีลขั้นต่ำเลยศีลห้านะรักษาให้ดีทุกวันแบ่งเวลาทำในรูปแบบถ้าไม่ทำในรูปแบบจิตจะไม่มีพลังจิตจะป้อแป้ไม่มีเรี่ยวมีแรงต้องทำในรูปแบบนะแล้วก็เจริญปัญญาไปการเจริญปัญญาก็คือการเห็นการทำงานของกายของใจไปร่างกายมันก็เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปจิตใจมันก็เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปมีแต่ของไม่เที่ยงมีแต่ของทนอยู่ไม่ได้มีแต่ของบังคับไม่ได้อะไรนะดูความจริงไปเรื่อยๆความจริงมันจะแสดงตัวตอนไหนตอนมีตาหูจมูกลิ้นกายใจไปกระทบรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ตอนที่มีผัสสะพอมีผัสสะนะกระบวนการทำงานก็จะเกิดขึ้นถ้าไม่มีผัสสะมีตาก็เหมือนไม่มีมีหูก็เหมือนไม่มีมีใจก็เหมือนไม่มีจิตก็ตกผวังค์ไปไม่มีการกระทบอารมณ์หยาบๆไม่ไปกระทบอารมณ์เก่าๆอย่างเวลาจิตตกผวังค์ลึกๆนะถามว่ามีอารมณ์ไหมจิตที่ตกผวังค์ลึกๆมีแต่มันเป็นอารมณ์เก่าๆเรื่องอติตารมณ์มีจิตเมื่อไหร่ต้องมีอารมณ์เมื่อนั้นนะอย่างเวลาเกิดมรรคเกิดผลก็มีจิตแล้วอารมณ์ของมรรคผลอารมณ์ของจิตดวงนั้นก็คือตัวนิพพานงั้นมีจิตก็มีอารมณ์เนี่ยค่อยๆเรียนไปเนี่ยก็เห็นด้วยตัวเองนะค่อยๆฝึกจุดเริ่มต้นก็ไม่มีอะไรมากถือศีลห้าไว้ทุกวันทำในรูปแบบเวลาที่เหลือเจริญสติในชีวิตประจำวันเจริญสติในชีวิตประจำวันทำยังไงเมื่อตาเห็นรูปมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในกายในใจรู้สึกนะในกายก็ได้ในใจก็ได้อย่างเราเห็นรูปเห็นหน้าคนคนหนึ่งเนี่ยจิตใจเรามีความโกรธเกิดขึ้นเนี่ยเรารู้ทันโอ้จิตมันโกรธแล้วถ้ารู้ไม่ทันตรงนี้นะหน้าเราก็จะออกแล้วหน้าของคนโกรธนะดูออกไหมหน้าของคนมีราคะดูออกไหมพวกหื่นจัดนะดูหน้าก็รู้แล้วนะเพราะฉะนั้นเวลาตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์นะใจมันเปลี่ยนแล้วมีสติรู้ทันนะถ้ารู้ทันที่จิตใจไม่ได้รู้ทันที่กายอย่างโทสะเกิดเนี่ยนะรู้ทันจิตไม่ได้ว่าจิตโกรธโมโหแล้วก็เลยจะชกเขาแล้วเนี่ยเห็นร่างกายขยับเนี่ยรู้สึกเนี่ยเห็นรูปเหมือนเคลื่อนไหวแล้วอย่างนี้ก็ใช้ได้ดูจิตไม่ได้ก็ดูกายเราจะเห็นนะทุกอย่างมันเกิดดับกำลังจะชกนะขยับมืออย่างนี้จิตตั้งมั่นปุ๊บขึ้นมานะเห็นเลยนี่รูปมันเคลื่อนไหวไม่ใช่คน
ไม่มีเราไม่มีเขางั้นการเจริญสติในชีวิตประจำวันเนี่ยมีตาก็ดูมีหูก็ฟังมีจมูกก็ดมกลิ่นมีลิ้นกระทบรสมีกายกระทบสัมผัสมีใจกระทบความคิดนึกปรุงแต่งกระทบแล้วเกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้นในจิตรู้ทันถ้าเกิดปฏิกิริยาในจิตรู้ไม่เห็นมองไม่เห็นรู้ไม่ทันนะปฏิกิริยาเกิดขึ้นทางกายรู้ทันจิตมีราคะใช่ไหมร่างกายมันก็มีความเปลี่ยนแปลงก็รู้สึกเอาค่อยๆฝึกนะสามัญนะรักษาศีลห้าทุกวันแบ่งเวลาทำในรูปแบบเวลาที่เหลือเจริญสติในชีวิตประจำวันตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์แล้วเกิดความเปลี่ยนแปลงในจิตให้รู้ทันหรือถ้าดูจิตไม่ทันตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์แล้วเกิดความเปลี่ยนแปลงในร่างกายรู้ทันอย่างเราโกรธใช่ไหมหัวใจเต้นตุบๆหน้าร้อนขึ้นมาอะไรอย่างนี้รู้สึกไปอย่าเห็นว่าร่างกายนี้มันเป็นเองนะเราไม่ได้สั่งมันเลยนะหน้านิ้วคิ้วขมวดนะไม่ได้สั่งให้มันทำนะกิเลสมันสั่งค่อยๆเรียนค่อยๆรู้ไปนะถึงจุดหนึ่งมันจะเข้าใจนะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นดับทั้งสิ้นสิ่งที่เกิดขึ้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไปเห็นอย่างนี้ค่อยๆฝึกไปพอเห็นความจริงแล้วต่อไปก็ละการละนั้นเป็นหน้าที่ของปัญญาปัญญาเป็นตัวละนะมันเข้าใจความเป็นจริงแล้วมันยึดถือไม่ลงแล้วก็มันเป็นตัวทุกข์ก็จะไปยึดมันทำไมยึดก็โง่แล้วไปยึดก้อนทุกข์เอาไว้เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นทุกข์แจ่มแจ้งนะมันละเองละความอยากเองรู้ทุกข์เมื่อไหร่ก็ละสมุทัยเมื่อนั้นละสมุทัยเมื่อไหร่นะก็แจ้งนิโรธเมื่อนั้นเข้าถึงความสงบสุขที่โดยที่ไม่มีอะไรมาล่อมันเลยนะไม่มีเหยื่อล่อเลยมันสงบสุขเพราะมันเห็นความจริงแล้วตรงที่เรารู้ทุกข์จนมันละสมุทัยแจ้งนิโรธได้นั่นแหละคือมรรคคือการเจริญมรรควันนี้เทศเท่านี้นะยากไปหรือเปล่าแต่ก็สรุปแล้วง่ายๆนะถือศีลห้าทุกวันทำในรูปแบบเวลาที่เหลือเจริญสติไปดูกายดูใจมันทำงานไปดูไตรลักษณ์ให้เห็นไปต่อไปส่งกันบ้านเบอร์หนึ่งหายไปไหนมาอยู่นี่ว่ามาเบอร์หนึ่งผมทำในรูปแบบทุกวันโดยการสวดมนต์นั่งสมาธิและเดินจงกรมบ้างในชีวิตประจำวันพุทโธดูลมหายใจสลับดูกายหรืออะไรเด่นก็ดูอันนั้นแล้วคอยดูการเปลี่ยนแปลงของจิตแต่พอโทสะเกิดทีไรรู้ไม่ค่อยทันการภาวนาไม่ก้าวหน้า ยิ่งปฏิบัติเหมือนไม่รู้อะไรเลยภาวนาแบบนี้ถูกจริตกับผมไหมครับถูกนะแต่มันยังมีตัวหนึ่งเรียกว่ากุกุจจะกุจจะเนี่ยมันเป็นความรำคาญของใจทำไมไม่ได้ที่ทำไมไม่เจริญสักทีนะเป็นกิเลสตัวหนึ่งนะเป็นตระกูลโทสะให้รู้ทันไว้เบอร์หนึ่งจิตมันมีปัญญามากนะเพราะโทสะมันแทรกนะแทรกง่ายสังเกตไหมใจเวลาภาวนานะมันอยากได้ผลนะใจมันจะไม่แช่มชื่นนะรู้ทันมันเข้าไปเลยนี่มันก็กิเลสตัวหนึ่งในสุดใจมันก็เป็นกลางรู้ทุกอย่างด้วยจิตใจที่เป็นกลางไปที่ภาวนาใช้ได้นะดีแต่พอใจมันอยากได้ผลเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยให้รู้ทันเลยเบอร์สองเริ่มใช้วิหารธรรมเป็นการท่องพุทโธนับหนึ่งพุทโธนับสองไปเรื่อยๆบางจังหวะรู้ตัวคือกำลังท่องเองในใจแต่บางวันก็ยังหลงมากบางจังหวะเหมือนเพ่งมากที่ทำอยู่ทำถูกไหมคะเราท่องพุทโธท่องอะไรนะเป็นแค่เหยื่อตกปลาเป็นไส้เดือนปลาจริงๆคือจิตของเรางั้นถ้าเราท่องพุทโธแล้ว
จิตสงบรู้ทันพุทโธแล้วจิตฟุ้งซ่านรู้ทันพุทโธแล้วมีความสุขรู้ทันพุทโธแล้วเครียดมีความทุกข์รู้ทันถ้าจะใช้พุทโธก็รู้ทันจิตใจของตัวเองไปเรื่อยๆเราท่องพุทโธเนี่ยนะเพื่อตัดไม่ให้ไปคิดเรื่องอื่นให้จิตมันคิดแต่พุทโธแล้วเราก็จะได้สังเกตจิตของเราง่ายถ้าจิตมันไปคิดร้อยเรื่องพันเรื่องเนี่ยเราจะสังเกตจิตของตัวเองไม่ออกเพราะจิตมันฟุ้งซ่านเพราะฉะนั้นการที่เราพุทโธเนี่ยเป็นแค่อุบายนะเป็นเหยื่อตกปลาปลาคือตัวจิตงั้นพุทโธแล้วจิตสงบรู้ทันพุทโธแล้วจิตฟุ้งซ่านรู้ทันอย่างขนาดนี้พุทโธแล้วจิตมันแน่นๆขึ้นมารู้ไหมขนาดนี้เบอร์ 2รู้สึกไหมจิตมันแน่นขึ้นมามันอึดอัดขึ้นมานะเพราะเราไปบังคับมันนะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้พุทโธเป็นนกแก้วนกขุนทองหรอกพุทโธใจรู้พุทโธรู้ใจนะของตัวเองไปเรื่อยๆพุทโธเป็นสิ่งที่ใจเรารู้นะพุทโธแล้วเราก็รู้ใจของเราเองว่าตอนนี้ใจเราสุขใจเราทุกข์ใจเราสงบใจเราฟุ้งซ่านเวลาฟุ้งซ่านมันก็ทิ้งพุทโธไปคิดร้อยเรื่องพันเรื่องแทนงั้นพุทโธเป็นแค่ความคิดนะเอาไปทำวิปัสสนาไม่ได้นะมันเป็นอารมณ์บัญญัติแต่จิตเป็นอารมณ์ปรมัตถ์งั้นถ้าเราพุทโธแล้วเรารู้ความเปลี่ยนแปลงของจิตนะเราถึงจะพัฒนาทำวิปัสสนาได้จริงพุทโธก็ได้สงบเฉยๆนะมันเป็นสมถะงั้นต่อไปนี้พุทโธแล้วรู้ทันจิตตัวเองเนืองๆนะจิตรู้สึกก็รู้จิตหลงไปก็รู้จิตสุขจิตทุกข์จิตดีจิตชั่วก็รู้ไปเรื่อยแล้วถึงเวลาเราก็กลับมาพักผ่อนบ้างนะพุทโธพุทโธไม่สนใจจิตพุทโธเฉยๆจิตหนีไปแล้วกลับมาหาพุทโธใหม่ไม่สนใจการเจริญปัญญาอย่างนี้จิตก็จะได้พักพอพักพอสมควรแล้วก็พุทโธแล้วรู้ทันจิตต่อเบอร์ 3เบอร์ 3ในรูปแบบนั่งสมาธิเห็นร่างกายหายใจใจไหลไปคิดได้เองเห็นความรู้สึกเกิดดับบางครั้งเห็นกายไม่ใช่เราจิตไม่เคยรวมไม่เห็นนิมิตเห็นแต่เห็นภาพความคิดฟุ้งซ่านมีโมหะเด่นมีความลังเลสงสัยในการปฏิบัติจนบางครั้งเป็นทุกข์แต่คอยรู้ทันไปตอนนี้ดีขึ้นยังไม่เป็นกลางกับสภาวะในชีวิตประจำวันใช้ลมหายใจและกายเคลื่อนไหวเป็นเครื่องอยู่ดูความคิดและความรู้สึกขอหลวงพ่อแนะนำการปฏิบัติค่ะทำถูกแล้วนะทำไปเรื่อยๆทำได้ดีแล้วละมันมีเคล็ดลับอันหนึ่งนะเวลาเราภาวนาแล้วเกิดงงอ่ะมันเป็นทุกคนเรื่องงงอย่าไปหลงกลอย่าไปหลงกลมารนะเวลาเรางงเราสงสัยนะเกือบร้อยละร้อยนะจะพยายามหาคำตอบเราไม่กล้าหาญพองงรู้ว่างงเข้าไปเลยรู้ว่าตอนนี้กำลังงงรู้ซื่อๆเลยเดี๋ยวนี้มีพระบอกว่าวันนี้มันมัวแก้ไม่ตกนะหลวงพ่อก็สอนมัวให้รู้ว่ามัวไม่ชอบรู้ว่าไม่ชอบบอกเลยว่าทันทีที่ไม่ชอบเรารู้ว่าไม่ชอบนะหายมัวทันทีเลยนะบางทีจิตเรางงเราหาคำตอบไปเรื่อยยิ่งงงหนักกว่าเก่าถ้าจิตมันงงไม่รู้เรื่องโมหะมันเข้ามามากมายนะมันมืดมัวไปหมดนะก็รู้ว่ามันมีโมหะมันมืดมัวมันรู้อะไรไม่รู้เรื่องหรือมันลังเลสงสัยนะรู้เข้าไปตรงๆเลยแล้วถ้าลึกซึ้งลงไปก็จะเห็นเลยจิตไม่ชอบจิตอยากให้มันหายให้รู้ทันตรงที่จิตไม่ชอบนะงั้นการภาวนานะทีแรกเราก็รู้สภาวะที่กำลังมีกำลังเป็นระดับที่สองเราก็รู้ปฏิกิริยาของจิตมันยินดีมันยินร้ายต่อสภาวะนั้นอย่างบางทีจิตมืดจิตมัวนะไปดูว่ายังไงจะหายทำไงจะหายไม่หายหรอกยิ่งฟุ้งซ่านกว่าเก่ายิ่งมืดกว่าเก่าจิตมัวนะรู้ว่ามัวจิตไม่ชอบรู้ว่าไม่ชอบจิตมัวนะเป็นอดีตไปแล้วนะอารมณ์ใหม่คือไม่ชอบนะ
ราะฉะนั้นเราดูให้เป็นปัจจุบันจริงๆเรามัวไปหลงอารมณ์ในอดีตคือความมัวเป็นอดีตไปแล้วปัจจุบันคือไม่ชอบมัวเป็นโมหะแต่เสร็จแล้วโทสะเกิดแล้วไม่เห็นไม่ชอบงั้นถ้าเราดูลงปัจจุบันได้จริงๆนะไม่ชอบปุ๊บนะขาดสะบั้นเลยนะที่มืดมัวนะหายทันทีเลยเพราะจริงๆมันพร้อมจะหายอยู่แล้วมันเป็นอดีตปัจจุบันคือความไม่ชอบที่มันมัวนะครับดูให้เป็นปัจจุบันนะไม่ไปหลงหาทางแก้ไขอารมณ์ในอดีตใครไปแก้อารมณ์ในอดีตได้มันไม่มีมันแค่จำเอาไว้เท่านั้นภาวนาได้ดีนะเบอร์ 3นะค่อยไปดูถ้ามันเซลล์จัดขึ้นมาก็ดูนะภาวนาดีๆนะมักจะต่อด้วยเซลล์จัดกูเก่งอะกูเก่งกว่าคนอื่นนี่ไม่ถือศีลกูถือศีลอะไรเงี้ยมันจะเทียบเขาเทียบเราไปเรื่อยๆรู้ตรงนี้นะอันนี้แถมให้เบอร์ 4เบอร์ 4เวลาทำงานต้องคุยและคิดตลอดทำให้เหนื่อยเป็นคนเครียดทำในรูปแบบทุกวันวันละ 1-2 ครั้งแต่ไม่นานเพิ่มรอบในรูปแบบเพราะรู้สึกจิตไม่มีกำลังกำหนดพุทโธ 1-10ดูลมตามรู้ตอนคันตอนฟังเสียงตอนรู้สึกสุขทุกข์รู้สึกเคลิ้มบ่อยรู้สึกตัวอยู่ดีๆก็เหมือนตกร่องหายไปแล้วกลับมาใหม่ควรดูกายหรือดูจิตคะเวลาที่เราทำงานที่เครียดทำงานที่ยุ่งกับคนเยอะใจมันฟุ้งนะนี่พอใจมันฟุ้งเนี่ยใจมันต้องการพักผ่อนเป็นนั่งสมาธิทีไรก็หลับทุกทีแล้วนะตกร่องทุกทีอันนั้นเป็นธรรมชาตินะเป็นเรื่องปกติไม่ต้องตกใจหรอกนี่ถ้าเราอยากดีนะเราก็เก็บเล็กเก็บน้อยในชีวิตประจำวันนี้แหละนะช่วงที่เราไม่ต้องยุ่งกับคนอื่นนะเราก็มาพุทโธพุทโธไม่ใช่พุทโธให้ใจสงบนะแต่พุทโธเล่นๆนะพุทโธให้ใจมีเครื่องอยู่ให้ใจได้พักผ่อนบ้างไม่ต้องคิดทีละหลายๆเรื่องมั่วซั่วไปตลอดเวลาถ้าระหว่างวันเนี่ยมีเวลาให้ใจได้พักเป็นระยะไปนะตอนที่เราไปนั่งสมาธิเดินจงกรมอะไรกลางคืนอะไรนะจะไม่หลับง่ายหรอกถ้าใจมันเหนื่อยมันไม่ได้พักเลยนะนั่งปุ๊บก็หลับปั๊บนั่นแหละเพราะใจมันต้องการพักแต่ถ้าเราให้มันพักเป็นระยะไปอย่างช่วงนี้เราต้องคุยกับลูกค้านะก็คุยไปพอคุยเสร็จแล้วเราโมโหอย่างเงี้ยนะรู้ทันไปแล้วพอลูกค้าไปแล้วเราก็มาอ่านใจของเรานะหรือมารู้สึกแนะนำเลยนะรู้สึกที่ร่างกายไว้นะร่างกายที่กำลังยืนเดินนั่งนอนร่างกายหายใจออกหายใจเข้านะจะง่ายกว่าการจะไปดูจิตเพราะเวลาที่เราฟุ้งซ่านเยอะๆนะมันดูจิตไม่รู้เรื่องหรอกดูกายไว้ก่อนงั้นเวลาที่เราต้องยุ่งกับคนเยอะๆนะพอมีจังหวะมีเวลาแล้วรู้สึกร่างกายเลยร่างกายหายใจร่างกายยืนเดินนั่งนอนร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งรู้อย่างนี้เลยนะจิตจะมีกำลังขึ้นมานะแล้วก็ไปสู้กับคนต่อนะแล้วมีเวลาก็ทำอีกนะมีช่องว่างนิดหน่อย2 นาที3 นาที5 นาทีอะไรกลับมารู้สึกร่างกายไว้จิตจะมีกำลังมากขึ้นนะแล้วเวลาไปทำในรูปแบบอะไรก็จะไม่หลับง่ายจะมีแรงนะไปลองทำดูเบอร์ 5เห็นว่ามีธรรมะมากมายให้เรียนรู้ทำให้ห่วงหน้าพะวงหลังบางครั้งเห็นจิตรู้เป็นของถูกรู้แต่ยังเชื่อมกลับเข้ามาไม่ได้ว่าไม่ใช่ตัวเราหากต้องเรียนรู้ธรรมะเรื่องหนึ่งให้ลึกซึ้งที่สุดควรรู้ทุกไปเลยหรือควรดูให้เห็นว่าขันธ์ 5ไม่ใช่ตัวเราของเราให้ได้ก่อนครับขั้นแรกเลยนะก็แยกขันธ์ให้ได้ก่อนนะเห็นกายกับใจเป็นคนละอันกันสุขทุกข์ก็คนละอันกับกายคนละอันกับใจความคิดนึกปรุงแต่งก็คนละอันกับจิตใจ
เนี่ยแยกไปเรื่อยๆไม่ต้องรู้อะไรเยอะหรอกเรียนกรรมฐานไม่ต้องรู้เยอะนะรู้นิดเดียวอย่างที่หลวงพ่อเล่าเมื่อกี้นะตอนที่เทศให้ฟังว่าโอ้ยธรรมะมันมีเยอะแยะเลยนะแต่ตอนลงมือปฏิบัติหลวงพ่อก็เห็นจิตมันรู้ก็รู้จิตมันหลงไปก็รู้นะหลงแล้วรู้หลงแล้วรู้ไปเรื่อยหรือมันโกรธขึ้นมาก็รู้มันหายโกรธก็รู้ดูมันง่ายๆอย่างเงี้ยไม่ต้องไปคาดคะเนว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องได้อันนี้เราไม่ได้ภาวนาเอาอะไรนะภาวนาเพื่อให้เห็นว่าสิ่งที่เกิดอยู่เฉพาะหน้าเราเนี่ยล้วนแต่เกิดแล้วดับทั้งสิ้นนะต้องการเห็นแค่นี้เองนะอย่าห่วงเรื่องปัญญาถ้าปัญญามันล้ำไปเนี่ยใจไม่สงบนะสมาธิเสียหมดเลยพอสมาธิเสียนะปัญญาตัวจริงจะไม่เกิดหรอกนั้นดูตัวปัจจุบันนะดูไปเรื่อยๆดูง่ายๆไม่ต้องไปคิดเหตุคิดผลอะไรหรอกนะเฝ้ารู้เฝ้าดูถึงจุดหนึ่งมันจะปิ๊งขึ้นมาเองกายนี้มันก็ไม่ใช่เราเนี่ยสุขทุกข์มันก็ไม่ใช่เราดีชั่วมันก็ไม่ใช่เราจิตมันก็เกิดดับสั่งอะไรมันไม่ได้มันก็ไม่ใช่เรามันเห็นเองแหละไม่ต้องห่วงเรื่องการเจริญปัญญาเกินไปนะทำกรรมฐานอยู่กับกรรมฐานของเราไปจิตหนีไปเรารู้จิตรู้สึกตัวอยู่ก็รู้บังคับจิตให้รู้สึกตัวก็รู้ยังมีการบังคับจิตอยู่นะที่จะให้รู้สึกเนี่ยรู้ทันตัวเองเฉพาะหน้าเนี่ยรู้ปัจจุบันไปเรื่อยๆไม่ต้องค้นคว้าอะไรเยอะจิตมันมีปัญญาเยอะอยู่แล้วล่ะนะสมาธิมันไม่พองั้นรู้ปัจจุบันไปเนี่ยตรงเนี้ยบังคับจิตแล้วรู้สึกไหมเนี่ยรู้ทันอย่างนี้นะปัจจุบันนี้เริ่มบังคับจิตแล้วรู้ทันมันจะคลายออกรู้สึกไหมมันเบิกบานขึ้นได้เองเห็นร่างกายเคลื่อนไหวไหมเนี่ยร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกนะรู้สึกไหมเราเริ่มไปรวบจิตเข้ามาแล้วเนี่ยรู้อย่างนี้รู้ปัจจุบันไปเรื่อยๆนะไม่ต้องห่วงเรื่องปัญญาหรอกมันเห็นเองแหละเห็นไตรลักษณ์เองเบอร์ 6เบอร์ 6ปฏิบัติในรูปแบบโดยการนั่งสมาธิท่องพุทโธพร้อมลมหายใจช่วงแรกมีพุทโธเป็นเครื่องอยู่จากนั้นพุทโธหายจึงใช้ลมหายใจแทนลมหายใจเริ่มแผ่วลงจนหายรู้สึกว่างนิ่งไม่มีเครื่องอยู่จึงหายใจแรงๆให้รู้สึกตัวไม่ทราบว่าปฏิบัติผิดตรงจุดไหนขอทางปฏิบัติเพื่อให้สามารถแยกธาตุแยกขันธ์ได้ค่ะเวลาลมมันสงบไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ไม่มีเครื่องอยู่นะสังเกตไหมตอนที่ลมมันระงับไปแล้วเนี่ยใจมันสว่างสวัยขึ้นมานะเราก็เห็นไปมีปีติมีสุขนะมีอุเบกขาอะไรเกิดขึ้นเนี่ยรู้ไปนี่ถ้าจิตมันถอนออกมาก็รู้สึกอยู่ข้างนอกนี้รู้ไหมว่ามีการบังคับจิตอยู่อย่าบังคับมันจิตเหมือนเด็กไม่ชอบให้ใครบังคับแต่จิตก็ต้องรับการอบรมนะไม่งั้นจะเป็นเด็กเพี้ยนอะไรไปเนี่ยตรงเนี้ยที่มันผิดรู้ยังว่ามันไปรวบจิตเข้ามาให้นิ่งอย่าทำให้นิ่งเวลาสงบมันสงบของมันเองมันไม่ได้สงบแบบแข็งกระด้างอย่างนั้นนะเห็นไหมจิตมันสายไปสายมาอยู่ข้างในนะรู้เฉยๆอย่าไปบังคับจิตรู้จิตอย่างที่จิตเป็นสงสัยรู้ไหมเนี่ยจิตมันงงงงก็รู้ว่างง
ไอ้ตัวอื่นๆเป็นอดีตหมดแล้วตัวปัจจุบันคืองงนะรู้ปัจจุบันเริ่มบังคับจิตอีกแล้วรู้ไหมบังคับได้กันไปรวบมันเข้ามารวบเราไปค้างไว้อย่างนี้นะไม่ดีนะจิตจะไม่เป็นธรรมชาติหรอกมันจะนิ่งๆซื่อบื้ออยู่นะอย่าบังคับมันสงบมันสงบของมันเองนะสงบแบบเบิกบานด้วยนะสงบแบบมีความสุขไม่ใช่สงบแบบเคร่งเครียดจิตหลงไปคิดรู้ไหมรู้แล้วเมื่อกี้นี้เห็นนะเมื่อกี้หลงไปคิดตามที่หลวงพ่อพูดนะหายใจไปพุทโธไปแล้วมีสติไว้นะอย่าไปบังคับจิตแล้วก็อย่าเคลิ้มไปฝึกตัวนี้เยอะๆนะต่อไปอะไรเกิดขึ้นกับจิตนิดเดียวก็มองเห็นนะหายใจไปพุทโธไปเนี่ยเริ่มไปบังคับจิตให้นิ่งแล้วรู้สึกไหมหัดอย่างนี้นะเราจะได้สมาธิที่ดีแล้วพอจิตเรามีสมาธิที่ดีเนี่ยอะไรเกิดขึ้นกับจิตนิดเดียวก็เห็นแล้วในตอนนี้จิตหนีไปคิดแล้วเห็นแล้วก็ไปทำต่อนะเบอร์ 7เบอร์ 7สวดมนต์เช้าและก่อนนอนทุกวันนั่งสมาธิได้น้อยตามรู้ตามดูหลงนานบ้างน้อยบ้างล้มลุกคลุกคลานผ่านเป็นผ่านตายอายุมากขึ้นความจำและสุขภาพแย่ลงกระดูกหลังเคลื่อนเข่าเสื่อมเห็นกายทุกข์ใจทุกข์เห็นความไม่เที่ยงของกายใจจิตยอมรับสภาวะต่างๆได้ดีขึ้นที่ปฏิบัติมานี้ถูกไหมคะถูกนะถูกเยอะๆด้วยภาวนาได้ดีแล้วละค่อยๆฝึกนะจิตใจมันเข้าใจเข้าใจความจริงของกายของใจนะความยึดถือมันจะลดลงเองนะถ้าจิตมันไปเที่ยวยึดโน้นยึดนี่เพราะมันไม่เห็นความจริงของกายของใจมันคิดว่ากายนี้เป็นของดีมันก็ยึดกายแต่ตอนนี้มันเห็นแล้วกายนี้เป็นของไม่ดีเลยจะหนีมันก็หนีไม่ได้ก็ต้องอยู่กับมันอย่างนี้แหละค่อยๆดูที่ฝึกอยู่ดีนะดีเยอะๆเลยทำถูกแล้วละไปทำอีกเบอร์ 8เบอร์ 8 1 เดือนที่ผ่านมาเห็นทุกข์ที่กลางอกดูไปสักระยะหนึ่งจะมีคำตอบแสดงขึ้นมาให้เห็นว่าทุกข์เพราะอะไรถูกแล้วทุกข์นั้นก็สลายตัวไปขอการบ้านค่ะถูกเลยล่ะนั่นน่ะเวลามันมีวิบากอะไรเกิดขึ้นนะอย่างบางทีมันแน่นขึ้นมาอย่างเงี้ยเราดูยังไงก็ไม่หายนะดูไปถึงจุดหนึ่งมันรู้เหตุรู้ผลของมันนะโอ้ยนี่เพราะอันนี้เนี่ยมันจะหายทันทีเลยกระทั่งเรื่องกรรมนะอย่างบางทีเราภาวนาแล้วมันเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้แทรกแซงขึ้นในร่างกายเงี้ยเราภาวนาไปถึงจุดหนึ่งมันรู้ว่าโอ้ยนี่มันเป็นวิบากของอันนี้อย่างเงี้ยพอเข้าใจตัวนี้ปุ๊บมันจะหายแล้วถ้ายังไม่เข้าใจมันยังไม่หายมันหายเองแหละค่อยๆฝึกไปดูออกอย่างอันนี้แน่นเพราะอะไรก็ไปดูเอายังไม่ให้หลวงพ่อเฉลยให้อยากให้มันหายไหมไปดูตัวนี้เลยตัวที่อยากให้มันหายตัวนั้นแหละทำให้จิตไม่เป็นกลางวันนี้เทศเท่านี้นะ